วิธีบำบัดก็โดยครูเองอาการคือจะปัญหากู้อ้อยรำคาญมุ้ยนั่งมันยืดบัดตัวเป็นโดยไอ้ยืนประมาณเลยการปิดเปล่าทั้งนั้นเป็ดโคเมียนเอาสดแบบทำจิตมุ้ยจำนวนช่วยเสียบาลอาการนกบำบัดอาการระมกนกบำปูกบานยางประสาวผ่องได้แต่เอาสดทำจิตแต่นกเมียนเอาไว้ค่ะสมมติหายดาวองเปียสดทำจิตเราเมียนประสิทธิภาพปัวเสียบาลอาการบานยางประหารหนึ่งประสาจึงการประพฤติขณะเป็ดโดยคเมนบิจัดเป็นเจียวมวยขยายอาจช่วยกัดบรรทอยอาการสมุดบานยางประสาทตามระยะสารเทศประชังนังการเลียได้เวียเมียนขยายก็มีอัฐิปูกัดบรรทอยกายจิจับนังจังเอาจังอุดผ่องได้และขณะสมบัติประชังนังการเลียในขยายอาจช่วยทั่วอ้อยเพลงหาวเม็ดเพชรทูสาวได้บำบัดก็บานยางชับโรหะเอาไว้ได้เนี่ยเถิดเถอะคือกร้อนตายบรรทายขยายขนมอาหารหรือตะตูเตียนตายขยายปีตะขมพลายเป่าแต่ขมพลายเป่ามันตุกสารเทียประชังเวรุนังออกซิดกรรมได้ช่วยบำบัดปัญหากูไอคัดสมกอลไว้ดาเนี่ยเถิดเถอะคือกร้อนตายเลยแต่ขมพลายเป่าจำนวนปีสลับเปรียบายเชื่อมวยนังตะกระดาลอ่อนมวยแปงก็ไอซับซ้ำตะตูเตียนเจียกาสลัดเพจแกนี้ก็ช่วยบำบัดการหมอนังเพียบสมูทขนมบำปูก็ได้ไม่ขบวนหมดจิมวยตะคอมเบอร์รูปมนต์ทำเจียดง่ายๆมวยเจียดดำไปตุกตัวจิมวยอาการะคือการขบวนหมดจิมวยตะคอมเบอร์ช่วยคัดบรรทอยการเลียดหนังห้าวขนมบำปูก็หรือเช่นเน็ตนึ่งเป็นอารมณ์ผู้สบายปีอาการะชาปรหะเอาไว้ได้เนี่ยตรายทั่วคือกรอนตายเลี้ยอัมบาลมวยสับเปรียกาแฟขนมตะกร้าอ่อนๆก็ไอซับซ้ำขบวนหมดจิมวยหรือใบนี่บุญตึกมโนสระมโนจีประพบในสารเขตโปรมิแลนได้มีลักษณะสมบัติประชังการเลียนึ่งลักษณะสมบัติมุคลิติได้ช่วยบำบัดสเลหายกำจัดมีจันปีเรียนกายโดยจะได้การตัวตัวเตียนตึกมโนสระจีประจำช่วยคัดบรรทอยสเลหนังบำบัดออกบานยางประสาทรำใต้ตะขมุมเอาไว้ได้เนี่ยเถิดเบอร์คือกรอนตะเลตะขมุมปีสลับเปรียกาแฟจิมวยหนังตะกร้าอ่อนๆมวยแป้งก็ไอซับซ้ำตัวเตียนออกบานปีดองขนมใบไข่รูปมนต์นี้มันสะสมสำหรับไปขมายกรามอายุมุชนามลายคลิก subscribe ดำไว้ตัวบานจำแนกดังทำไมบันทันติดปีชแนลระบบเนี่ย